สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กธนันเจสอนบัวครับวันนี้ก็อยากจะมาคุยกันต่อจากคราวที่แล้วที่บอกว่าผมออกจากงาน Data Engineer รายได้6 หลักเพื่อที่จะมาทำงาน Airbnb เต็มตัวนะฮะก็วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเริ่มต้นธุรกิจ Airbnb ของผมตรงนี้ยังไงแล้วก็ทำไมผมถึงมาจับธุรกิจ Airbnb ตรงนี้นะฮะแล้วเพื่อนๆถ้าอยากจะทำตามผมเนี่ยทำยังไงได้บ้างเริ่มต้นยังไงเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะผมเริ่มต้นธุรกิจ Airbnb จริงๆก็คือตั้งแต่ช่วงโควิดที่ทุกคนรู้นะตอนนั้นก็เรียกว่าเศรษฐกิจไทยก็โดนผลกระทบหนักมากไม่มีคนมาเที่ยวเมืองไทยก็ตอนนั้นราคาบ้านราคาคอนโดเมืองไทยก็ตกแต่ว่าตอนนั้นโชคดีผมก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีเนาะกับการซื้อคอนโดที่เมืองไทยเก็บไว้เอาไปลงทุนตอนนั้นผมก็เลยซื้อคอนโดไว้ห้องหนึ่งเก็บไว้ลงทุนที่เมืองไทยแล้วก็ปล่อยเช่าระยะยาวเนี่ยแหละแล้วก็ช่วงนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่ผมก็มีบ้านอยู่ที่แคนาดาแล้วก็ลองทำมันเป็น Airbnb ที่แคนาดาด้วยเลยแล้วก็พอทำ Airbnb ที่แคนาดาไปสักพักแล้วก็ปล่อยเช่าระยะยาวที่บ้านที่เมืองไทยไปสักพักก็เลยเริ่มมีไอเดียขึ้นว่าจริงๆเราสามารถปล่อยเช่าห้องที่เมืองไทยเนี่ยแทนที่จะปล่อยเช่าระยะยาวกับห้องที่เมืองไทยเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นห้องระยะสั้นเป็น Airbnb ได้ไหมตอนนั้นผมก็ลองศึกษาดูครับว่ากฎการทำ Airbnb ที่เมืองไทยมันเป็นยังไงก็เห็นว่าถ้าเป็นคอนโดเนี่ยจริงๆแล้วมันทำได้นะแต่ว่าต้องปล่อยเช่าอย่างน้อย1 เดือนเป็นต้นไปเพราะมันมีพรบห้องชุดอยู่ว่าถ้าเกิดคอนโดที่คุณซื้อไว้มันไม่มีไลเซนส์โรงแรมคุณก็ต้องปล่อยเช่าเป็นรายเดือนเท่านั้นแต่ก็คือเราก็ลองปล่อยแบบมินิมัม1 เดือนแล้วก็ดูว่ามีคนจองไหมก็คือพอลูกบ้านผมตอนนั้นออกจากคอนแทรครายปีผมก็เลยเอามาลองลง Airbnb เป็นรายเดือนดูแล้วก็ลอง manage จากแคนาดาดูแล้วปรากฏว่ามันก็ทำได้ครับก็คือมีคนเช่าแล้วก็คือเป็นแขกส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งอะไรต่างๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ผมสามารถ manage จากแคนาดาได้นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของผมว่าทำไมผมถึงมาทำธุรกิจ Airbnb ตรงนี้แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นประโยชน์ของมันนะว่ามันไม่ใช่แค่ทำได้อย่างเดียวมันมีผลประโยชน์อีกหลายๆอย่างเหตุผลนี้ต่อมาก็คือมันทำให้ผมมีเหตุผลที่จะกลับเมืองไทยมากขึ้นเหมือนกับเราเริ่มมีธุรกิจอยู่เมืองไทยเนี่ยแล้วเราก็เริ่มแบบผมก็เริ่มขยายกิจการเนี่ยมันก็ทำให้ผมเลยแบบอยากจะต้องกลับไปเมืองไทยบ่อยขึ้นซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบผมอยากจะกลับบ่อยอยู่แล้วแต่แบบผมไม่อยากจะกลับบ่อยแค่กลับไปเที่ยวกลับไปเยี่ยมญาติเฉยๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะเข้าใจนะว่าแบบมันก็แพงเนาะกับการที่เราต้องแบบลางานไปกลับไปเมืองไทยถ้าเกิดแค่กลับไปเราก็อยากจะทำให้มันมีประโยชน์อะไรมากกว่าแค่แบบมาเที่ยวมาเยี่ยมญาติสำหรับผมนะผมก็เลยบอกว่ามันก็เป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีเหตุผลได้กลับไปเมืองไทยบ่อยขึ้นไว้ก็ดีเหมือนกันก็เจ๋งดีเป็น2ก็คือเป็นธุรกิจอย่างที่ผมบอกเป็นธุรกิจที่ผมสามารถ manage จากที่ต่างประเทศจากแคนาดาได้จริงๆซึ่งก็เป็นข้อดีมากที่ไม่จำเป็นต้องจ้างคนอื่นหรือว่าไว้ใจคนที่เมืองไทย100%เพื่อดูแลธุรกิจตรงนี้ให้เราแต่เราก็มี control ในการ manage listing เขียน description communication กับ guest อะไรต่างๆเป็นอะไรที่เราก็ทำของเราเองได้นะฮะก็เป็นอะไรที่ manage จากต่างประเทศได้เหตุผลที่3ของผมเนี่ยก็คือผมอยากจะมีที่นอนของผมด้วยเหมือนกับห้อง Airbnb เนี่ยมันแตกต่างกับการลงทุนในอย่างอื่นอย่างสต็อกหรือว่าคริปโตเพราะว่ามันมีห้องให้เราใช้ได้จริงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับไปเมืองไทยผมกลับไปเมืองไทยกลับไปอยู่กรุงเทพผมอาจจะไปอยู่บ้านพ่อผมที่นนทบุรีก็ได้แต่มันก็ค่อนข้างไกลแต่ว่าตอนนี้ผมมีห้อง Airbnb อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพอยู่ใกล้รถไฟฟ้ามันก็ทำให้ผมมีที่พักต่างๆในกรุงเทพของผมมากขึ้นเวลาไปกรุงเทพแต่ละทีมันก็สะดวกมากขึ้นมากๆใช่ไหมครับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งกับการทำธุรกิจ Airbnb ระหว่างที่เราทำงานอยู่ต่างประเทศส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญมากก็คือผมไม่อยู่แคนาดาต่างประเทศเนี่ยมากกว่า10 ปีแล้วก็คือผมมาตั้งแต่เรียนจบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีเครดิตไม่มีโปรไฟล์เกี่ยวกับเรื่องการขอบัตรเครดิตทำเรื่องยื่นภาษีรายได้อะไรต่างๆที่เมืองไทยเนี่ยผมไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คืออยากจะมีฟุตโฮในการทำเครดิตสกอร์ในเมืองไทยไว้บ้างนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยมาอยู่นานๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอยู่ดีๆย้ายกลับไปเราต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์แต่ตอนนี้เนี่ยการที่ผมเริ่มมีธุรกิจที่ Airbnb ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยอย่างน้อยผมก็เริ่มมีอะไรต่างๆที่เมืองไทยที่ทำให้ผมเริ่ม build history ซึ่งทำให้ต่อไปถ้าผมอยากจะเปิดบริษัทหรืออยากจะกู้เงินกับธนาคารในเมืองไทยเนี่ยผมก็จะสามารถทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นกับการที่ผม
คือทำงานจากต่างประเทศอย่างเดียวแล้วก็กลับไปเลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมกับผมว่าแบบจะทำยังไงจะ manage คอนโด Airbnb อะไรต่างๆยังไงจากเมืองไทยโดยที่ตัวเองทำงานอยู่ต่างประเทศก็สามารถคลิกในลิงก์ใน description ได้ครับผมมี time slot ใน calendar อยู่ให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาบุ๊กเวลาคุยกับผมได้ผมยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผม manage คอนโดที่เมืองไทยให้ก็ยินดีคุยกันตรงนี้ครับคลิปนี้ก็ลาตัวนี้กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาคุยกันครับว่าการมีคอนโดอยู่เมืองไทยแล้วก็ manage จากต่างประเทศเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ